เจอดงเห็ดแล้วแม่ เหลืองเต็มเลยค่ะจุดแรกนะคะทุกคนนี่ทุกคนสวยมากวันนี้เรียกว่าหมานมากค่ะอัปเดตราคาเห็ดวันนี้นะคะเขาว่าจะให้สูงกว่า โรงงานใหญ่รับซื้อกิโลละ200 โครนกิโลละ700 บาทโดยประมาณค่ะแต่ว่าคนที่มารับที่บ้านเนี่ยเขาเป็นโรงงานที่ส่งขายไปยุโรปหลายประเทศนะคะเขาบอกว่าเขาจะให้ราคาดีๆแต่ยังไม่แน่ใจค่ะทุกคนสวยแบบสวยตะโกนค่ะแม่คนมาก่อนเราคงคิดว่าอีก2-3 วันมาใหม่เรามาก่อนจ้าถือว่าเราโชคดีมากอุ้ยเหลืองๆเต็มผืนไปหมดเลยค่ะวางหัวเข่าไปโดนสวยมากแม่มาค่อยถูกเห็ดล้อมไว้หมดแล้วพี่ถูกเห็ดล้อมไว้หมดแล้วทั้งข้างหลังก็เยอะอ๋อนั่นแหละค่อยถูกเห็ดล้อมไว้หมดแล้วช่วยค่อยด้วยไม่งั้นค่อยจะไปไหนไม่ได้ผมก็ต้อง10 โลลดขอลดหน่อยต้อเขาเก็บทุกวันเนาะไอเราอาทิตย์หนึ่งเข้าป่าทีขอข่มเขาไว้ก่อนส่วนเราเน้นข่มอย่างเดียวพูดตั้งแต่ยังไม่ออกจากบ้านยังไม่ทันได้ถึงป่าเห็ดเลยข่มพี่ต้อว่าจะพาน้องรจนามาเก็บคนละ10 โลพี่ต้อบอกไปเก็บป่าไหนช่วยบอกฉันด้วยเขาเก็บทุกวันเขาบอกว่าได้วันละ2 โลก็ประสบความสำเร็จแล้วไอ้นี่แหมจะเอา10 โลส่วนป่านี้นะต้อป่าแห่งความลับฉันไม่บอกเธอด้วย ชอบเรียกป่าแห่งความรักเขารู้กันทุกคนร่องรอยคนเก็บก่อนเราเขาน่าจะมาตอนที่มันเล็กกว่านี้ดึงขึ้นมาให้แม่ดูนะคะว่าขามันยาวแค่ไหนเดี๋ยวค่อยตัดค่ะก็อยากจะสลับให้ดูด้วยค่ะว่าเก็บแบบนู้นเก็บแบบนี้เก็บแบบนั้นเนาะเล็กๆเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาอีกนะคะเพราะว่าเวลาใส่ตะกร้าขายของโรงงานนะคะดอกเล็กร่วงรูตะกร้าหมดทุกคนเวลาเราไม่เห็นเราจะเสียดายแต่พอไปใส่ตะกร้าเนี่ยร่วงรูตะกร้ายิ่งเสียดายค่ะใครเนาะเก็บนี่นะคะร่องรอยนี่ร่องรอยเขางัดเห็ดค่ะทุกคนเก็บแล้วก็ไม่เอาไปหมดด้วยนะเหมือนตัดทิ้งอ่ะใครเนาะเก็บแบบนี้
เก็บแบบไม่ค่อยถนอมเห็ดเลยค่ะเขาเอามีดปาดลงไปที่ดินเพราะว่าเห็ดมันติดกันใช่ไหมคะแล้วเขาก็เก็บเอาเฉพาะดอกใหญ่ไปส่วนดอกเล็กก็คือแห้งตายไปเลยค่ะกองนี้สวยมากมีคนชอบวิธีเก็บแบบนี้ด้วยว่าดีค่ะเพราะว่าเศษหญ้ามันจะได้ตกอยู่ตรงนี้ก็ดีค่ะทุกคนเราก็เปลี่ยนวิธีการเก็บหลายๆรูปแบบค่ะไม่ซ้ำซ้อนอะไรนะคะทุกคนไม่ได้เสียเวลาอะไรมันอยู่ที่ว่าตรงไหนมันเก็บแบบไหนได้แค่นั้นเองค่ะส่วนคนเก็บจะรู้ว่าเก็บเห็ดแบบไหนกลุ่มไหนเก็บวิธีไหนนะคะเราคนเก็บเห็ดขายอยู่แล้วเราก็จะเลือกวิธีที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองค่ะทุกคนก็คือถ้าเก็บสะอาดไปเลยไปถึงบ้านเราไม่เหนื่อยทำความสะอาดเก็บเศษหญ้าออกเองนิดหน่อยขายได้เลยจ้าเดี๋ยวหากันไม่เจอไอเราก็ไปไหนวะเดินจนพวกเราป่าหมดแล้วไปไหนยังเข้าไปข้างในอีกเนี่ยไม่อยากเดินไปแล้วไงถ้าเอาโทรศัพท์มาก็จะได้ส่งข้อความหากันอันนี้จบเด้อมันส่งไม่ได้ตรงนั้นนะมันไม่มีขึ้นไม่มีขึ้นเนาะป่านะเก็บเลยนี่ข้างหน้าพี่ว่าเก็บโลดแต่ก็ได้เก็บมากกว่าประวันหุ่นเพื่อเพลินนะวันทำงานไงแน่นอนอยู่แล้ว ตอนนั้นจะอิจฉาเพื่อนแหลงปีนี้ยิ่งลาได้2 อาทิตย์ด้วยโอ๊ยแต่ก็นั่นแหละปีที่แล้วมีแค่วงอยู่ไม่ใช่เหรออย่างจะมีแค่วงแบบกลางสัปดาห์อะไรแบบนี้ใช่ไหมนั่นน่ะสิแต่ชอบงานเสาร์อาทิตย์นะมันได้เพิ่มเลยพี่ก็ชอบแต่ว่าตามกฎหมายเขาให้ทำอาทิตย์เว้นอาทิตย์ถ้าสมมุติว่าพี่ไปทำทุกอาทิตย์อาทิตย์ที่พี่ไม่ใช่วากพี่เขาต้องจ่าย100%หูสวยมากตายเลิกงามยามดีเลยเว้ยเลิกก่อนนะพี่ดีงามมากน่าจะมีคนมาตอนดอกเล็กมันมีรอยเก็บดอกใหญ่ไปน่าจะแบบนานแล้วเราก็เก็บดอกใหญ่เหมือนกันป่านี้เหลือไว้ให้เจ้าของเก็บใครหยุดอีก2-3 วันคงไม่ได้เนาะสัก5 วันพี่ไปทำงาน5 วันแล้วก็หยุด1 วันทุกคนเลิกงามยามดีมากเลยค่ะป่านี้รับชมกันยาวๆนะคะหูยเหลืองข้างหน้าพี่เต็มเลยทุกจุดที่มันเคยขึ้นเยอะขึ้นหมดเลยถูกมีขาหน่อยเงี้ยเอาให้หมด ป่านี้มันจะมีคนมาจอดซ้ำกับเราตลอดเหมือนกับเรามาก่อนคนอื่นดีงามมากไปถึงสามีแกขับรถมาทางนี้เลยว่าทางนี้นอนนี่เขามาทางบ้านที่แล้วมันดีงามแล้วไซส์คือกำลังเก็บได้พอดีด้วยจะเหยียบเห็ดเล็ดเลยนะเจ้าโอ้ยน้ำหนักก้อยด้วยโอ้ยเสียดายดอกเริ่มใหญ่กินอะไรดีส่งรูปมาให้พี่ดูแน่เด้อโอ้ยโอเมก้า3มีติดตู้จนหมดอายุน่ะแล้วก็โทเทลวิตามินอะไรพี่ก็มีติดตู้แต่ไม่มีวินัยในการกินยากินอาหารเสริมเลยตอนนี้คุยกันตามภาษาคนแก่แล้วเด้อ คุยเรื่องอาหารเสริมได้แม่เห็ดอยู่ใต้ตอไม้ค่ะ
ป่าตรงนี้อะวันเรียกมันว่าป่าป๊อปปูล่านะคะ ทุกคนมาเก็บเยอะมาก อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าถ้าไม่มีคนมาเก็บตรงนี้ เราจะเห็นแบบเหลืองเต็มป่า แต่ว่าเวลาเรามาทีไรก็เจอรอยคนเก็บตลอดค่ะ แต่วันนี้เราโชคดีมากทุกคนตอนเรามาตอนไซส์กำลังเก็บได้แบบนี้นะคะ ราคากำลังแพงด้วยอยู่ใต้ตอไม้แบบนี้เลยน้องแซวแล้วนะคะว่าประวันเดินเหยียบเห็ดเละไปหมดอยู่ใต้มอสค่ะทุกคนบางทีเราวางหัวเข่าอะเราก็ไม่เห็นว่าเห็ดอยู่ใต้เข่าเราค่ะทุกคนเละสวยมากเม็ดแบบเล็กๆยังไม่เก็บนะคะเจอรอยคนมาเก็บก่อนเราอยู่ทุกคนรอยเก็บเห็ดแบบตัดขายเห็ดด้วยนะนี่ใครเก็บตัดขาเห็ดไว้ คนไทยแหละทุกคนเก็บเห็ดแบบตัดขาคนที่เก็บขายนะคะเขาก็จะเก็บแบบตัดขาเหมือนทำความสะอาดไปก่อนรอบแรกวันก็ทำแบบนี้นะคะวันนี้เก็บเหมือนทำความสะอาดรอบแรกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปถึงบ้านไปเก็บเศษหญ้าเห็ดขายส่งโรงงานเนี่ยห้ามล้างนะคะทุกคนแต่เราต้องทำให้สะอาดมากๆก่อนค่ะมันจะอัปเดตให้เห็น1 ตะกร้าวันป่าวันนี้จะมีกิ่งสนร่วงลงไปในตะกร้าด้วยค่ะเก็บแรงดอกหลุดเลยดูขาแน่นด้วยเนี่ยกลุ่มนี้แหละค่ะที่กลุ่มแบบนี้ที่เขาตัดขากรีดไปที่พื้นแล้วก็เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆไปดอกเล็กปล่อยให้ตายแต่ถ้าเราหยิบขึ้นมาทีละดอกแบบนี้ดอกเล็กมันก็ได้โตต่อไปค่ะทุกคนใส่ถุงมือไม่ไหวเลยมันร้อนมากแล้วก็เหงื่อมันแฉะมันรำคาญนะคะขอเก็บแบบนี้ไปนะคะที่พื้นไม่ได้มีอะไรอันตรายค่ะทุกคนที่ใส่ถุงมือเพราะส่วนใหญ่จะกันยุงมากกว่าค่ะเก็บไหมเก็บตัดขาด้วยนะรอยคนเก็บก่อนเราอะเก็บตัดขาด้วยเห็ดเกิดในมอสดูขาอวบจะแม่ว้าวดึงขาขึ้นมาคืออวบยาวมากดอกนิดเดียวดูขาใหญ่กว่าดอกอีกนกเหรอ ถูกล้อมไปอีกแล้วดีงามล้อมเลยล้อมฉันเลยฉันยอมสวยมากแล้วแบบไม่แห้งด้วยอยากแต่พี่ไม่คุ้มหรอกจ้ะพี่ไปทำงานทุกวันแบบเนี้ยอยากมากขอมาได้ไหมซื้อตั๋วเองก็ได้พี่บอกมันอยู่ว่าให้มันเก็บเงินซื้อตั๋วมาถึงนี่ทุกอย่างเดี๋ยวพี่จ่ายให้แต่ให้พี่จ่ายให้แล้วแบบ8,000 โครน20,000 30,000นะประมาณนั้นเลย เงินเก็บทั้งปีคอยเด้อเอาจริงเจ้า
ค่าใช้จ่ายมันเยอะ ค่าใช้จ่ายพี่อะ ไป เจอซื้ออะไรไม่เห็น โอ้ค่าตั๋วไง ค่าตั๋วเครื่องค่าตั๋วรถไฟ ตั๋วรถเมล์ในนอร์เวย์อะแค่ค่าตั๋วเดือนหนึ่งพี่ก็ตกไป5,500ละ ก็นั่นมาอยู่นี่ อ่ะแล้วลุงขับรถไปส่งอีก แล้วลงไปไหมเราลงไปไหม ยังเราเดินไปต่อฝั่งนู้นด้วยไง ใช่ไหม ข้ามฝั่งไปข้างหลังอ่ะ เราก็ลงไป อืม ข้างหน้าด่านเข้ามาหน้าขาย ของเราก็ได้เยอะตาย เนี่ยรอยเก็บเต็มเลย อืม ตรงนี้นี่รอยเก็บของเขา เห็นแต่รอยตีนที่ตีนพังๆ รอยดึงเห็ด คลิปนี้ต่อจะต้องเข้ามาแล้ว เธอเงียบกริบ เธอมาฟังคลิปนี้ให้เธอรู้ไว้ว่า โทรศัพท์ฉันอยู่ไสก่อนจ๊ากลืมอยู่บ้านหรือไปอยู่ตรงไหน ขอให้อยู่บ้านอย่างเดียวพอ ก็เลยส่งข้อความบอกไม่ได้ไม่งั้นก็จะส่งบอกแล้วนะ แต่แกรู้แหละว่าพี่ไปไหนวันนี้พี่บอกอยู่ แกจะได้ไม่ต้องมาป่าเดียวกัน เสียเวลา ป่าแกเยอะ บอกกันน่ะดีแล้ว ผลงานเรา2 คนวันนี้เริ่มได้เยอะแล้วนะคะ เห็ดสวยมาก ตอนนี้ก็มาเตรียมเห็ดขายค่ะ ก็คือเห็ดที่วันเก็บมานะคะ เรียกว่าค่อนข้างสะอาดแล้วแหละทุกคน แต่ว่าจะมีเศษหญ้าเศษฝุ่นบ้างนิดหน่อยนะคะ วันก็จะเอามาใส่ถาดแบบนี้ค่ะ เราค่อยเก็บทีละเม็ด ช่วงนี้คือไม่ต้องปัดเลยนะคะ เห็ดสะอาดอยู่แล้วแต่ว่าเก็บเศษหญ้าออก เห็ดสวยมากทุกคน เนี่ยมันจะมีเศษมอสอยู่แบบนี้ค่ะ มาดูกันว่าวันทำยังไง อันนี้คือส่วนที่สะอาดนะคะ เดี๋ยวย้ายถาดออกเนี่ยอันนี้ส่วนที่เราจะเก็บค่ะ ก็ค่อยกลิ้งเห็ดลงมาค่ะ จะได้เก็บง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีเศษหญ้าก็ค่อยเก็บออกเพิ่ม นี่เห็นไหมสะอาดนะ เราเก็บสะอาดมาเลยแล้วก็ง่ายต่อการขายค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ จะเก็บบรรยากาศขายเห็ด วันนี้คือพิเศษมากพ่อค้ามารับถึงบ้านเลย คนนี้เขาไม่เคยมารับถึงบ้านนะคะ ทุกคนจ้าเรียกว่าเราสะดวกเพราะว่าโหขับรถวนกับน้องกว่าจะได้เห็ดน่าจะได้สัก 2-3 กิโลอยู่ค่ะ แล้วก็หมดค่าน้ำมันนะทุกคนช่วงนี้คือเห็ดหายากหน่อยเนาะถ้าพ่อค้ามารับถึงบ้านนี่ดีเลยไม่งั้นเราต้องไปกันไกลเลยค่ะ วันกับรจนาจะต้องไปขาย ส่วนหลังจากนี้วันจะไปทำงานนะคะ ทุกคนแล้วจะมีพี่นิ่มนอร์เวย์ที่มาเก็บเห็ดกับวันปีที่แล้ว จะไปเก็บเห็ดขายกับวันค่ะ ก็ติดตามรับชมนะคะ วันไหนหยุดเจอกันแน่นอน แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่าพี่นิ่มลงทุนมาพักร้อนในสวีเดนเพื่อที่จะมาเก็บเห็ดแต่ว่าไม่ได้เน้นเงินนะคะ ทุกคนเน้นสนุกมาจากนอร์เวย์นะคะ เดี๋ยววันจะมาอัปเดตให้ฟังว่าพี่นิ่มไปหาคนเดียวได้ไหม นะคะมันไม่ได้หากันง่ายๆทุกคนสำหรับป่าเห็ดนะโอ้ยสวยมากไซส์สวยมากมาเป็นมาดามบ้านนา เดี๋ยวขอเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังให้ชมนะคะ นี่เป็นการขายครั้งแรกของปีเลยจ้า เป็นดังแดด ผ สา ล ย งาน ล วัน ม แร เย็ ก น ขายวันแรกของเราค่ะ คิดว่านะ 4-5 กิโลได้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพ่อค้าจะมารับแล้วจ้า เช่น